คำเตือนคลิปนี้ไม่ค่อยมีคำหยาบคายหรือมีนิดนึงมีหรือมีไม่รู้ไปดูกันเองกับสวัสดีกับทุยเอาแล้วกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมโรบอทนะครับในแมปชื่อแมปอะไรเอ่ยเรียกไงแบบเครื่องบินตกนะครับแล้วก็วันนำไปถึงก็ในตอนนี้เรากำลังรอเครื่องบินนะครับระหว่างรอเราก็โดดลงไปเล่นน้ำนะครับสปีดไล่ไล่น้ำเด้งได้ด้วยนะครับแล้วก็ตายโหงก่อนนะครับตายโหงตายกลางอากาศศพก็จะจมอยู่ในน้ำแล้วก็ล่วงแมปไปแล้วก็จะมาเกิดที่นี่นะครับแล้วเราก็เหยียบไปไว้เครื่องบินก็ยังไม่มาอีเบ้บินไหนเราเครื่องบินอยู่ไหนเราตบอีกแล้วนะครับคืออะไรเอ่ยครับเป็นอะไรเอ่ยเยี่ยมเลยตายแป๊บนี่คือสัญลักษณ์ว่าเครื่องบินมายังไงล่ะผมไม่เห็นเลยนะครับอยู่อะไรก็ไม่รู้คืออะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันแบบอื่นนะครับร้อนมากพัดลมไม่ได้เปิดนะครับกลัวท่านผู้ชมแบบว่าได้ยินเสียงดึงอะไรประมาณนั้นนะครับอะไรวะอ๋อผิดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราหาเซิร์ฟหรือแบบถ้าคลิปจบเองก็ขออภัยด้วยนะครับจะบอกทุกครั้งเลยนะจริงๆนะไม่ได้โกหกนะครับเดี๋ยวมาเล่นแบบปูน้อยคอยรักมาเล่นปูน้อยคอยรักกันนะครับปูน้อยคอยรักตาเบลตาแครอทด้วยช้ามากเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับถ้าในช้าผู้โดยสารประจำที่อุตส่าห์เตรียมงานมาแล้วนะครับเตรียมแบบว่าผู้โดยสารประจำที่อะไรประมาณนั้นแล้วก็จะไปนั่งโดไม่ได้เล่นเลยไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวต้องไม่เกี่ยวเลยนะนอนะพอแล้วมาแล้วครับบนอ่านว่าอะไรเอ่ยไม่เขียนว่าอะไรเอ่ยไม่รู้กดมั่วไปแล้วตอนนี้กดทุกตุ่มแล้วสังเกตซ้ายตรงกลางสีเขียวนะครับกดแต่นั้นนะครับก็ยังอื่นวัดอะไรเอ่ยอะไรเว้ยอยู่นี่แก้วเน็ตไม่มีแหละอย่างนี้ก็ได้เลยตกลงจะไม่ให้เล่นให้ที่ดูเลยใช่ไหมนะใครรำคาญก็ข้ามไปดูตอนที่ได้เล่นเลยก็ได้นะครับจะไม่ได้เล่นเลยคลิปนี้มาพูดพร่ำทำเพลงเฉยนะฮะยังไม่มีคนแล้วก็อยู่อะไรออกไม่ได้ซะด้วยสิเพียงนะครับเอาแล้วไงก็คือวันนี้มารีวิวแค่นี้ก็แล้วกันพัดหน้าจะเล่นให้ดูเลยโดอีเบ้ออกมาได้แล้วไม่เป็นไรอีปูน้อยคอยรักลองอีกสักแมปหนึ่งนะครับคอยมันเป็นด่านด้วยเลยครับเป็นด่านที่ยิ่งดีเลยใครแนะนำด่านไหนก็บอกกันได้นะครับแต่ไม่เอาแบบผีนะกลัวผีอี
ล้วยบานาน่านะเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นะเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็นนั่นนะเห็นอืมเป็นว่าจบคลิปนี้เลยนะครับบ๊ายบายครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปที่ไหนก็มีให้ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์กดติดตามกดซับสไครต์มันก็เหมือนกันแหละอย่าลืมซับสไครต์แล้วก็สึกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย